สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Bowling Effect นะครับในวิดีโอนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้ Bollinger Band แบบไหนให้มีประสิทธิภาพเหมาะสำหรับการเทรด Scalping หรือว่าการเทรดที่กินกำไรแค่ไม่กี่จุดแล้วก็เป็นเทรดระยะสั้นหลังจากที่คุณดูวิดีโอนี้จบคุณก็สามารถที่จะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ประยุกต์กับตลาดหุ้นหรือว่าตลาด Forex ได้ทันที ยิ่งไปกว่านั้นแล้วถ้าคุณดูจนจบเนี่ยคุณก็จะเห็นได้ว่าสัญญาณการเทรดด้วย Bollinger Band มีความแม่นยำค่อนข้างที่จะสูงและเหมาะกับ Scalping เลยทีเดียวก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนรู้การเทรดระยะสั้นใครดูวิดีโอนี้อยู่ยังไม่ได้กดไลค์หรือว่ากด Subscribe ช่องของ Bollinger X ก็สามารถที่จะกด Subscribe ไว้ได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโออัปเดตความรู้และเทคนิคการเทรดใหม่ๆ วิธีการใช้ Bollinger Band ในการเทรดก่อนที่เราจะเริ่มเราก็ต้องมาเรียนรู้กันก่อนว่าตัวของ Bollinger Band คืออะไร Bollinger Band นั้นเป็นเครื่องมือยอดนิยมที่ใช้วัดความผันผวนของตลาดและใช้กันมาค่อนข้างที่จะนานพอสมควรแล้วประกอบด้วย3เส้นหลักๆนั่นก็คือเส้นตรงกลางและมีเส้นประกบที่ซ้ายและขวาตัวของเส้นตรงกลางนั้นจะเป็นในส่วนของ Simple Moving Average นั่นเองและเส้นด้านบนด้านล่างจะเป็น Standard Deviation ซึ่งมีการคำนวณเป็นค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานเพื่อที่จะคำนวณออกมาว่าราคาถ้าดีดออกไปจากตัวของ Simple Moving Average ถึงเส้นตรงนี้เนี่ยโอกาสที่จะกลับตัวก็จะมีค่อนข้างที่จะสูงการตั้งค่าเราจะใช้ค่ามาตรฐานเลยนะครับนั่นก็คือในส่วนของ 20 Source เป็น Close แล้วก็ Standard Deviation เป็น2ซึ่งตัวของ Indicator ตัวนี้ไม่ว่าคุณจะใช้ TradingView MetaTrader 4 5หรือโปรแกรมเทรดอื่นๆส่วนมากจะมีมาให้อยู่แล้วสำหรับตัวของ Bollinger Band ตัวนี้การเทรดด้วย Bollinger Band เราจะใช้3เส้นทั้งหมดนั่นก็คือเส้นตรงกลางแล้วก็เส้นด้านบนด้านล่างด้วย ส่วนมากแล้วเส้นด้านบนกับด้านล่างจะเป็นตัวที่ใช้เป็นแนวรับแนวต้านหรือว่า OB/OS นั่นเอง OB ย่อมาจาก Overbought แล้วก็ OS ย่อมาจาก Oversold นั่นเองนั่นก็คือถ้าเกิดว่าราคามาแตะที่แบนด์ด้านบนส่วนมากแล้วราคามักจะมีการดีดตัวกลับลงไปทดสอบที่ตัวของแบนด์ด้านล่างหรือว่า Oversold นั่นเองนะครับส่วนมากก็จะเป็นแนวนี้เกือบตลอดนะบางครั้งก็อาจจะไม่ถึง แต่ส่วนมากแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามันแตะด้านล่างปุ๊บมันจะวิ่งไปแตะด้านบนแบบในกราฟที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้มันก็ทำหน้าที่เหมือนแนวรับแนวต้านที่สำคัญในการเทรดของเราการที่มันจะหลุดออกจากตัวแบนด์เนี่ยเป็นไปได้ไหมก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่ส่วนมากแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ในกรอบของมันนะครับอย่างที่เห็นในกราฟตรงนี้เนาะมันก็จะทดสอบด้านล่างก่อนแล้วก็ขึ้นไปทดสอบด้านบนพอทดสอบด้านบนเสร็จก็ลงมาทดสอบด้านล่าง ขึ้นไปลงมาแบบนี้สลับกันไปเรื่อยๆการเทรดของเราในช่วงของ5นาทีโดยใช้ Bollinger Band เราก็จะใช้ประโยชน์จากตัวแบนทั้ง2แบนแล้วก็เส้นตรงกลางด้วยในการที่เราจะเทรดอันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานหลักที่ Bollinger Band เขาออกแบบมานั่นก็คือใช้เป็นแนวรับแนวต้านและอีกหนึ่งส่วนที่เขาออกแบบมาให้สามารถให้ใช้ได้ก็คือการที่ดูว่าตอนเนี้ยราคาเป็นไซด์เวย์หรือว่ามีแนวโน้ม นั่นเองวิธีการดูก็ง่ายๆตัวของ Bollinger Band ส่วนมากแล้วถ้าเป็นในช่วงของแนวโน้มตัวของแบนด์ก็จะออกห่างจากเส้น SMA หรือว่าเส้นสีส้มค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรแบบในกราฟตรงนี้นะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวของแบนด์เริ่มบีบกันเข้ามาแสดงว่าแนวโน้มที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นั่นก็คือขาลง อาจจะหมดไปแล้วแล้วตอนนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ก็คือแนวโน้มจะเปลี่ยนเป็นในกรอบของไซด์เวย์เมื่อแนวโน้มจะเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งจากไซด์เวย์เป็น Trend ขาขึ้นหรือว่าขาลงก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นกับแบรนด์ก็จะเช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือจะมีการถ่างตัวออกไปถ้าเกิดว่าเราเจอแบบนี้เราก็สามารถที่จะคาดการณ์ได้แล้วว่าตอนเนี้ยราคาน่าจะสิ้นสุดตัวของไซด์เวย์แล้ว อย่างเจอถ่างตัวออกไปตรงนี้นะครับราคาน่าจะสิ้นสุดตัวของไซด์เวย์และจะเกิดแนวโน้มขึ้นแต่ก็
ไม่แน่ใจว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นหรือขาลงก็ต้องดูกันต่อไปแต่ส่วนมากแล้วก็จะเกิดแบบนี้ขึ้นเสมอๆนั่นก็คือจากแนวโน้มราคาตัวแบนของ Bollinger Band บีบตัวเข้ามากลายเป็นไซด์เวย์และก็จะดีดตัวออกไปราคาจะถ่างออกแบบในกราฟตรงนี้เลยนะมันก็จะเกิดขึ้นแบบนี้เสมอเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเทรดก็สามารถที่จะนำความรู้ตรงนี้ไปใช้เพื่อป้องกันช่วงที่ราคามันจะไม่วิ่งหรือว่าจะเป็นไซด์เวย์หรือว่าเราจะได้เรียนรู้ได้ว่าตอนเนี้ยราคาน่าจะกลับไปเป็นตัวของแนวโน้มแล้วนะนั่นเองวิธีการใช้งานสำหรับการเทรด5นาทีเราก็จะใช้หลักการง่ายๆของตัว Bollinger Band นั่นก็คือเราทราบแล้วว่าถ้าราคาสัมผัสแบนบนส่วนมากแล้วจะไปสัมผัสแบนล่างสลับกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้ประโยชน์จากมันได้อย่างไรนั่นก็คือถ้าเกิดว่าเราเทรดสั้นวิธีการของเราราคามาสัมผัสแบนบนเมื่อไหร่ให้รอจนกว่ามันจะมีแท่งเทียนที่ปิดต่ำกว่า SMA ตรงกลางนี่นะครับตัวของ SMA 20ตรงนี้เมื่อมันปิดต่ำกว่าตัวของ SMA 20ให้เราเข้าเทรดทางด้านของเซลล์ได้ทันทีเพราะว่ามันติดในส่วนของแนวต้านด้านบนมาละเพราะฉะนั้นโอกาสที่ราคาจะกลับไปทดสอบแนวต้านด้านบนมีค่อนข้างที่จะน้อยแต่จะไปทดสอบที่แนวรับด้านล่างมากกว่าตัวของ SMA ก็ทำหน้าที่เหมือนตัวยืนยันว่าแนวโน้มที่เกิดขึ้นตอนนี้ถ้าอยู่เหนือ SMA ก็คือแนวโน้มขาขึ้นนั่นเองแต่ถ้าต่ำอยู่ต่ำกว่า SMA แนวโน้มจะเป็นในส่วนของขาลงนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็รอให้ราคามันอยู่ต่ำกว่าตัวของ Simple Moving Average เราก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้ทันทีครับเราก็จะเข้าเทรดตรงจุดนี้เลยนั่นก็คือรอตัวของแท่งเทียนปิดพอแท่งเทียนปิดเสร็จปุ๊บราคาต่ำกว่าตัวของ Simple Moving Average ส่งสัญญาณว่าตอนนี้แนวโน้มน่าจะเป็นในส่วนของเซลล์เกิดขึ้นละเราก็สามารถที่จะเข้าเซลล์ได้เลยโดยที่ตั้งตัวของ Stop Loss ไว้ประมาณด้านบนตรงนี้เมื่อเวลาผ่านไปรอจนกว่าจะมีราคาไปสัมผัสตัวของเส้นด้านล่างหรือว่าเส้นตัวของ OS ของเรานั่นเองเมื่อราคาไปสัมผัสเส้นด้านล่างเสร็จสิ้นเรียบร้อยเนี่ยเราก็สามารถที่จะออกจากเทรดได้เลยเพราะถือว่าตรงนี้เป็นแนวรับสำคัญและราคาไม่น่าจะผ่านไปได้ราคาก็จะมีการดีดขึ้นไปข้างบนนะครับพอราคาดีดขึ้นไปข้างบนเราก็จะทำเหมือนกันกับเมื่อกี้เลยนั่นก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคามันสามารถที่จะทะลุตัวของ Simple Moving Average ไปได้นี่คือจุดเริ่มต้นนะครับ OS อยู่ข้างล่างแบบนี้ราคาวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆจนไปเจอในส่วนของราคาที่ปิดเหนือตัวของ SMA ตรงนี้เป็นสัญญาณให้เราสามารถที่จะเข้า buy ได้ละเมื่อเราเห็นสัญญาณตรงนี้เราก็เข้า buy ไปเลยโดยที่ stop loss เราก็จะอยู่ด้านล่างแล้วเราก็จะเก็บตอนที่ราคาไปแตะเส้นแบนด้านบนนั่นเองหรือว่าแนวต้านของเราวิธีการแบบนี้ก็คือวิธีการ scrap ซึ่งเป็นการเก็บและกำไรระยะค่อนข้างที่จะสั้นและมีอัตราการชนะหรือว่า win rate ค่อนข้างที่จะสูงอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับอันเนี้ยมันแตะแล้วนะเป็น OB เสร็จปุ๊บรอให้ราคามันทะลุตัวของเส้น SMA มาก่อนเราก็เก็บกำไรตอนที่มันแตะเส้นด้านล่างได้เลยเราก็จะทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็สามารถที่จะทำกำไรได้ค่อนข้างที่จะง่ายละแต่ตัวของ Risk to Reward ก็ค่อนข้างที่จะน้อยหน่อยนั่นก็คือตัวของ Stop Loss ก็จะเยอะกว่าตัวของ Profit เพราะว่ามันเป็นการเทรดแบบ Scalp ซึ่งการเทรดแบบ Scalp คือเน้นการกินจำนวนจุดไม่เยอะและเน้น Win Rate ที่สูงเพื่อที่จะทำกำไรชดเชยจากการที่เราทำกำไรน้อยๆแต่ละครั้งแต่ถ้าเกิดว่าสะสมขึ้นไปเยอะๆเนี่ยก็สามารถที่จะทำกำไรได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยทีเดียววิธีการเทรดแบบนี้สำหรับตัวของเทรดสั้นด้วย Bollinger Band ที่มีความแม่นยำสูงส่วนมากแล้วจะเทรดในช่วงเวลาที่ตลาดลอนดอนเปิด
หรือไม่ก็เป็นช่วงตลาดที่ US เปิดซึ่งจะเป็นช่วงบ่ายบ้านเรานะครับถ้าเกิดว่าใครไม่รู้เรื่องเวลาเนี่ยก็สามารถที่จะไปดูวิดีโอในช่องของผมได้เลยเนาะผมก็จะมีอธิบายเอาไว้ว่าช่วงไหนที่สมควรเทรดสำหรับเทรดเดอร์สไตล์แบบไหนเป็นการเข้าเทรดที่ค่อนข้างที่จะไวและได้ผลลัพธ์ที่ดีแต่ถ้าเกิดว่าคุณเทรดสั้นคุณก็ต้องมีเวลาอยู่กับกราฟด้วยนะครับอาจจะ กำหนดเวลาที่แน่นอนในแต่ละวันว่าคุณจะเทรดวันละกี่ชั่วโมงอย่างเช่นผมจะเทรดช่วงลอนดอนเปิดวันละ2ชั่วโมงแบบนี้เป็นต้นก็ทำให้เป็นกิจลักษณะแล้วก็เป็นนิสัยเอาไว้เพราะว่าการเทรดแบบ Scalp หรือว่าเทรดสั้นอาศัยสมาธิค่อนข้างที่จะเยอะและความต่อเนื่องสม่ำเสมอเพราะทุกเทรดที่คุณเข้าเทรดเนี่ยโอกาสที่มันจะเป็นกำไรก็ค่อนข้างที่จะมีสูงเลยพอสมควร อย่างตัวอย่างในเนี้ยก็จะทำให้เห็นแล้วว่าตัวของ Bollinger Band เดี่ยวๆก็สามารถที่จะทำกำไรได้ถ้าเรารู้คอนเซปต์ของมันว่าจะใช้ยังไงกับตลาดอะไรและเข้าเทรดเมื่อไหร่นั่นเองถ้าเกิดว่าใครจะนำวิธีนี้ไปใช้ก็แนะนำว่าให้ลองไปทดลองกับบัญชีเดโมดูก่อนก็ได้หรือไป back test การใช้งานจริงกันดูก่อนว่ามีความแม่นยำสูงอย่างที่ผมพูดไปหรือเปล่า หวังว่าวิดีโอนี้คงมีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดวิดีโออัปเดตใหม่ๆของ Coding FX แล้วเจอกันในวิดีโอหน้า ขอบคุณครับ